ใช้เกลือเพื่อกระตุ้นให้กุ้งเนี่ยเขาลอกคราบที่ทำให้กุ้งเนี่ยเขาสดชื่นขึ้นจากการได้แร่ธาตุจากเกลือด้วยไม่ได้เติมเพื่อต้องการให้น้ำมันเค็มโอโซนเนี่ยพอลงไปในน้ำมันจะฆ่าเชื้อที่อยู่ในน้ำอันนี้เป็นสายที่เครื่องสร้างโอโซนเนี่ยมันจะเป่าลมออกมาซึ่งมันเป็น O3 เราก็จะเอามาใส่กับตัวท่ออากาศของเวนทูรี่บ่อนี้ประมาณ6เดือนตอนนี้กำลังเติมน้ำเข้าบ่ออยู่ฮะเนี่ยถ้าเราจะเห็นว่าระบบเติมน้ำเนี่ยมันจะเติมน้ำเข้าขอบบ่อตรงนี้มันเป็นเซนทันเดรนของเราเนี่ยเป็นหลุมเดรนที่เห็นเสาสีฟ้าเนี่ยอันนี้ชักขึ้นชักออกได้ส่วนตรงนี้เราก็ครอบเป็นตะแกรงตะข่ายไว้กันกุ้งเข้าเพราะมันเป็นสโลปเอียงลงมาเงี้ยฝั่งนู้นสูง1 เมตรฝั่งนี้ลึก1.60 เติมน้ำบ่อยไหมคะเติมน้ำตอนนี้เราถ่ายน้ำทุกวันประมาณสัก10-20 เซนแล้วแต่ถ้าคุณภาพน้ำแย่อาจจะเอาออกเยอะหน่อยตัวนี้เป็นแผง O2 Bubble หมดเลยตัวนี้ก็เป็นประตูน้ำเนี่ยคือสมมติว่าถ้าเราอยากจะถ่ายน้ำแล้วก็แค่หมุนวาล์วน้ำออกฮะมันก็จะสามารถที่จะปล่อยน้ำออกได้แล้วค่ะอันนี้ก็คือเติมน้ำขอบบ่อใช่ครับเป็นเหมือนน้ำพุอย่างนี้เหรอคะครับตอนแรกเราก็เติมเป็นจุดเดียวแต่ทีนี้พอเรามาสังเกตว่าไอตอนที่เราเติมน้ำไปจุดเดียวกุ้งมันจะมาเล่นน้ำแล้วเขาก็จะลอกคราบตรงบริเวณที่ได้น้ำใหม่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนบังคับให้กุ้งได้น้ำใหม่ไปพร้อมกันเขาก็จะได้ลอกคราบพร้อมกันด้วยแล้วการเติมรอบขอบบ่อเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยเวลาที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันอันนี้เราก็จะเปิดวาล์วเนี่ยจะไปต่อกับบ่อสี่เหลี่ยมข้างล่างนะแล้วเราก็ปิดวาล์วนี้ครับแค่นี้ฮะน้ำก็จะไปบ่อนี้ทันทีเลยเปิดสลับหรือเราจะเติมพร้อมกันทั้ง2บ่อก็ได้เทคนิคในการเลี้ยงน้ำจืดของพี่กุ้งเป็นยังไงบ้างคะก็เราใช้เกลือปรับความเค็มก็คือตอนลงลูกกุ้งปรับความเค็มของน้ำไปที่ประมาณ3 แต้มเวลาเลี้ยงเราก็จะเติมน้ำจืดเข้ามาเนี่ยมันจะเริ่มเป็น0แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเกลือกระสอบเนี่ยนะฮะใส่เข้าไปตามมุมของบ่อแล้วเวลากุ้งเขาหิวเนี่ยเขาก็จะวิ่งมากินเองไม่ได้เติมเพื่อต้องการให้น้ำมันเค็มไม่ใช่ที่ทำให้กุ้งเนี่ยเขาสดชื่นขึ้นจากการได้แร่ธาตุจากเกลือด้วยใช้เกลือเพื่อกระตุ้นให้กุ้งเนี่ยเขาลอกคราบเราก็จะใช้การเติมเกลือเข้าไปเนี่ยโดยใส่เข้าไปที่แทงน้ำกรองเนี่ยนะครับเวลากุ้งมาเล่นน้ำได้เกลือด้วยเขาจะรู้สึกสดชื่นแข็งแรงมีพลังงานเต็มที่แล้วเขาก็จะลอกคราบพร้อมกันทั้งบ่อเลยทีนี้ขอดูเกลือที่พี่ว่าหน่อยนะคะมันเป็นเกลือแบบไหนคะเกลือสมุทรครับเดี๋ยวแกะดูก็ได้เนี่ยเป็นกระสอบใช่อันนี้เราสั่งมาจากสมุทรสาครเลยสมมติว่าบ่อกลมๆเนี่ยบ่อ15 เมตรเนี่ยก็ใส่เกลือประมาณ7 กระสอบแค่นั้นเองระหว่างการเลี้ยงบ่อนี้อาจจะใส่แค่ลูกเดียวบ่อ1 ไร่ก็ใส่เกลือประมาณ4 กระสอบ4 กระสอบมันไม่ใช่ว่าวันเดียวมันหายหมดไงมันไปนู่น 3-4 วันมันค่อยๆละลายค่อยๆละลายอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราเติมน้ำใหม่เข้าไปเรื่อยความเค็มมัน0อยู่ตลอดการเลี้ยงแค่นั้นเองคืออันนี้ครับเป็นเครื่องโอโซนที่เราผลิตขึ้นมาเองใช่ครับตัวนี้เลยคือโอโซนเนี่ยพอลงไปในน้ำมันจะฆ่าเชื้อที่อยู่ในน้ำอันนี้เป็นสายที่เครื่องสร้างโอโซนเนี่ยมันจะเป่าลมออกมาซึ่งมันเป็น O3 มันจะดูดอากาศที่เป่าออกมาเนี่ยเอาไปจ่ายให้กับหัวเวนทูรี่ในน้ำเนี่ยซึ่งท่อตรงนี้คือหัวเวนทูรี่แสดงว่าน้ำที่ผ่านเวนทูรี่ออกไปก็จะมีโอโซนด้วยใช่มีโอโซนสังเกตว่าแผงเนี่ยจะเคลือบเป็นสีขาวๆเพราะว่าเป็นเขตแคลเซียมสูงค่ะไม่ทราบว่าแบบนี้ถ้าแบบทำความสะอาดพวกแผงในเขตที่น้ำมีแบบแคลเซียมสูงเนี่ยค่ะต้องทำความสะอาดยังไงอะคะก็เอาออกมาแล้วก็เอาแช่กดเกลือแช่ไว้คืนนึงใช่ไหมคะใช่จริงๆ2 ชั่วโมงมันก็ออกแล้ว2 ชั่วโมงก็ออกแล้วก็กลับมาสีดำเหมือนเดิมใช่ครับแล้วก็เอาไปใช้ได้ใช้งานได้เลย